สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปลายฟ้าแก้มจินดา เลขที่30ม6/5ค่ะ ผมนายจิรพงษ์นามซุยเลขที่37ม6/5ครับดิฉันนางสาวนภิญญาพลพุทธเลขที่47ชั้นม6/5โรงเรียนเทพบุรีร่มเกล้าค่ะ